เอ้ยตื่นเช้าวันใหม่ก็ในวันนี้มันถือว่าเป็นวันดีกว่าวันใดเอชาเอชาเอชาชามันถือว่าเป็นวันดียิ่งกว่าวันใดครูจะไปสอนหนังสือก่อนนักเรียนจ้าแล้วพอได้เวลาครูจะต้องไปแล้วพอได้เวลาครูจะไปแล้วก็บอกนักเรียนน้องแก้วให้ชื่นอะไรเนี่ยโทรศัพท์นิวฮัลโหลว่ายังไงน้องนิวว่าไงเพื่อนโทรมาแต่เช้าเลยนะเนี่ยกำลังไปทำงานจะไปทำงานเนี่ยเพิ่งจะตื่นวันนี้ไปแต่เช้าเลยเพราะว่าคิดถึงนักเรียนปลายทางทำไมมีธุระอะไรโทรมาแต่เช้าเนี่ยปรึกษาเหรอที่บ้านนะทำไมข้างบ้านที่มีเด็กมาเช่าเหรอทำไมมีเด็กนักเรียนผู้หญิงมาเช่าบ้านกี่คนนะเพื่อน4 คนอ้าวก็ดีแล้วอะเขาจะได้มีรายได้อะเขาทำไมกันนะไม่ไปโรงเรียนแล้วพาผู้ชายเข้ามาเฮ้ยนักเรียนนั่นป.อะไรม.อะไรแล้วโอ้เพิ่งม.1 ม.2เองเลยในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันนะผมเข้าใจแล้วว่าเพื่อนไม่สบายใจโทรมาปรึกษาแล้วเขาเสพของมึนเมาสิ่งไม่ดีด้วยเหรอโอ้โหตายแล้วเว้ยข้างบ้านเราเหมือนกันด้วยเนี่ยแล้วจะให้ทำยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราขอไปโรงเรียนก่อนจะรีบไปสอนนักเรียนเดี๋ยวไปปรึกษาครูที่สอนคู่กันก่อนว่าเขามีความเห็นว่าอย่างไรแล้วเดี๋ยวพอสอนเสร็จเดี๋ยวจะโทรกลับไปให้คำปรึกษาเพื่อนขอตัวก่อนนะนักเรียนปลายทางกำลังรออยู่ไปแล้วนะเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกคนค่ะวันนี้พบกับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่6กับคุณครูคณิตาหนุนานันท์และคุณครูปรเมศศรีกำเนิดค่ะนักเรียนคะเป็นอย่างไรกันบ้างได้ทบทวนหรือเปล่าในสิ่งที่เราได้เรียนไปแต่คุณครูปรเมศคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะสีหน้าดูไม่สบายใจเลยนักเรียนครับครูขอปรึกษาครูคณิตาหน่อยนะครับคือเมื่อเช้าเนี่ยเพื่อนผมก็โทรมาปรึกษาผมว่าที่บ้านเขาเนี่ย มีนักเรียนผู้หญิงนะ3-4 คนมาเช่าบ้านอยู่ข้างบ้านเขาคนนี้นักเรียนผู้หญิงพวกนั้นเนี่ยก็ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมครูคณิตาเปิดเพลงบ้างแล้วก็พาผู้ชายเข้ามาในบ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันคนนี้ในฐานะที่เพื่อนผมเนี่ยเขาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจเขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นครูเนี่ยซึ่งสั่งสอนนักเรียนแล้วก็บอกกับนักเรียนที่อยู่ไกลๆได้เขาโทรมาปรึกษาผมว่าจะทำอย่างไรดีผมก็ไม่รู้จะให้คำตอบเขาอย่างไรเพราะผมต้องรีบมาโรงเรียนเพื่อมาเจอครูคณิตากับหนูๆปลายทางทุกคนเนี่ยก็เลยได้วางสายไปก่อนยังไม่ได้ให้คำปรึกษาเขาครูคณิตาคิดว่าเรื่องที่เพื่อนผมโทรมาเนี่ยมันดีไหมครับหากมองในแง่ดีนะคะเพื่อนที่พาผู้หญิงที่พาผู้ชายใช่ไหมคะเข้าไปในบ้านเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะคุณครูปรเมศเขาบอกว่าเปิดเพลงเสียงดังไม่หลับไม่นอนกลางคืนแล้วเหมือนจะดื่มเครื่องดื่มมึนเมาอะไรกันด้วยเนี่ยครับดื่มเครื่องดื่มมึนเมาด้วยใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่ดีไหมคะเนี่ยนักเรียนตอบคุณครูได้ไหมคะอีกอย่างเป็นผู้หญิงด้วยเป็นผู้หญิงด้วยไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายการดื่มเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะนักเรียนเอาละค่ะแล้ววันนี้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับเรื่องที่เราเรียนกันหรือเปล่าคะ นั่นสิครับครูคณิตามันเกี่ยวกับเรื่อง
การประพฤติปฏิบัติตัวของเด็กผู้หญิงเนี่ยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่หนูๆนั้นได้รู้ว่ามันอาจจะมีผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะทำแบบเช่นที่ครูเล่าให้ครูคณิตาฟังครูไม่สบายใจเลยครับที่เพื่อนครูเนี่ยโทรมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครูจะต้องหาวิธีการแก้ซึ่งในฐานะที่เป็นผู้หญิงนี่ไม่เหมาะสมนะใช่ไหมครูคณิตาเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะให้นักเรียนได้ศึกษากันในเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรคะในเรื่องสุภาษิตสอนหญิงใช่ไหมคะคุณครูปรเมศใช่ครับไปกันเลยดีกว่านักเรียนที่รักของครูครับในเรื่องสุภาษิตสอนหญิงนะครับก็จะอยู่ในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำตามที่ครูบอกไปเมื่อครั้งก่อนว่าให้นักเรียนนั้นพกติดตัวมานะครับซึ่งจะชื่อเรื่องอะไรนะยาอะไรนะครูคณิตาในหนังสือยาอะไรคะยาชิงสุกก่อนห่ามค่ะยาชิงสุกก่อนห่ามไม่งามดีนักเรียนเปิดไปแล้วเดี๋ยวจะได้ศึกษาเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันนะครับการที่จะเรียนวรรณคดีได้เข้าใจและรู้เรื่องเนี่ยนักเรียนจะต้องศึกษาการอธิบายความหมายของคำก่อนหรือศึกษาคำศัพท์นั่นเองจะทำให้นักเรียนนั้นเข้าใจในวรรณคดีอย่างท่องแท้ครับไปกันเลยเด็กๆครับสนทนาประษาครูนักเรียนอย่าชิงสุกก่อนหามนะครับคำนี้นี่อย่าชิงสุกก่อนหามนี่ก็เป็นคำหนึ่งที่นักเรียนนั้นน่าจะเคยได้ยินนักเรียนปลายทางของครูครับใครเคยได้ยินหรือเคยเห็นคำนี้บ้างยกมือขึ้นสูงๆเลยใครเคยเห็นบ้างเคยได้ยินคำนี้ไหมคุณครูคณิตาครับพูดถึงเรื่องคำว่าอย่าชิงสุกก่อนหามเนี่ยนักเรียนที่เคยได้ยินเนี่ยไหนลองเล่าให้กับคุณครูให้กับเพื่อนๆฟังได้ไหมว่าไอ้อย่าชิงสุกก่อนหามเนี่ยมันน่าจะมีความหมายว่าอย่างไรแล้วเคยได้ยินมาจากใครไหนลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิครับได้ฟังนักเรียนเล่าแล้ววันนี้ถามครูคณิตาบ้างคุณครูคณิตาเห็นแล้วคำนี้เนี่ยคุณครูคณิตาคิดว่ามันมีความหมายอย่างไรแล้วน่าสนใจอย่างไรครับค่ะอาจจะมีความหมายว่าอะไรคะอย่างแรกเลยนะคะอย่าชิงสุกก่อนหามส่วนใหญ่เราจะใช้กับพวกผลไม้ใช่ไหมคะผลไม้นักเรียนเห็นรูปหรือเปล่าคะเป็นรูปอะไรเอ่ยเป็นรูปของมะม่วงนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือยังไม่สุกนะคะถ้ามะม่วงสุกเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะเกี่ยวอะไรกับสำนวนสุภาษิตเอ่ยเด็กๆตอบได้ไหมคะนี่แสดงว่าคุณครูคณิตากำลังนำเรื่องผลไม้เข้ามาผูกโยงกับคำนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะแล้วฝั่งนู้นนี่เป็นมะม่วงอะไรครูคณิตามะม่วงอะไรนี่หมายความว่ายังไงคะคุณครูมันลักษณะของมันเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันสุกหรือยังมันกินได้หรือยังก็อย่างที่ครูบอกไปนะคะว่ามันยังไม่สุกนะคะถ้าผลไม้เนี่ยหรือว่ามะม่วงเนี่ยถ้ามันสุกนะมะม่วงถ้ามันสุกมันก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยหวานอร่อยอันนู้นจะลักษณะรสชาติเป็นยังไงเด็กๆตอบสิครับมันเปรี้ยวมันฝาดคราวนี้ก็นำมาเปรียบเทียบในเมื่อมะม่วงเนี่ยดูกันง่ายๆนะผลไม้คือมะม่วงเนี่ยระหว่างที่สุกกับห่ามเนี่ยนักเรียนว่าอะไรมันน่าชิมน่าลิ้มลองและอร่อยกว่ากันใช่ครับนักเรียนก็คิดเช่นเดียวกับครูสุกเนี่ยรสชาติมันจะหวานหอมน่ารับประทานใช่ไหมครูคณิตาส่วนตอนที่มันห่ามหรือมันยังดิบอยู่เนี่ยมันอร่อยไหมก็ยังไม่อร่อยนะคะยังไม่อร่อยเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นก็ควรจะอยู่กับต้นของมันก่อนจนกว่ามันจะเข้าฝักหรือมันจะแก่จัดเราถึงจะสอยมาแล้วมารับประทานกันมันก็จะอร่อยก็เปรียบเสมือนตัวคนใช่ไหมครับถ้าเกิดคำว่าอย่าชิงสุกก่อนหามเนี่ยถ้าตีเป็นความหมายในสำนวนสุภาษิตเนี่ยก็คือแปลว่าทำสิ่งที่ยังไม่สมควรแก่วัยหรือยังไม่ถึงเวลาค่ะอย่างเช่นมะม่วงหามนั่นเองยังไม่ทันอร่อยเลยคนไปสอยมากินแล้วมันก็ไม่ได้มีรสชาติที่เป็นที่น่าต้องการอันนี้นะครับเป็นการผูกโยงสำนวนไทยกับชีวิตประจำวันแล้วก็นำมาเป็นคำสอนให้นักเรียนนะครับไปกันต่อจุดประสงค์ของเราในวันนี้นะครับ1จะต้อง
บอกหลักการอธิบายความหมายของคำหรือข้อความได้ค่ะ ครับ 2. อธิบายความหมายของคำศัพท์ในบทเรียนได้ค่ะ 3. เห็นถึงประโยชน์ของคำศัพท์ในบทเรียนค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่นักเรียนนั้นจะต้องสามารถปฏิบัติได้ อย่างที่บอกเมื่อต้นชั่วโมงถ้านักเรียนรู้ความหมายของคำหรือคำศัพท์ จะทำให้นักเรียนนั้นเรียนวรรณคดีทุกเรื่องอย่างเข้าใจท่องแท้และมีความสุข อันนี้เป็นจุดประสงค์ที่ต้องเรียนและต้องทราบไว้นะครับไปดูกันต่อเลยดีกว่า สุภาษิตสอนหญิงนะครับ ในเรื่องยาชิงสุกรหาไม่งามดีเนี่ยเรายกบทเรียนในเรื่องสุภาษิตสอนหญิงมา ซึ่งเป็นของเขาสันนิษฐานนะสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าเป็นบทประพันธ์ของสุนทรภู่ซึ่งแต่งในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3-4 คำว่าสันนิษฐานนี่อาจจะใช่ก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมครับครูคณิตา ใช่ค่ะก็คือความคาดเดานั่นเองค่ะ อาจจะเป็นของคนที่ชื่อนายผู้ก็ได้ ซึ่งเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นของสุนทรภู่โดยแท้จริงใช่ไหมครับเพราะเป็นการสันนิษฐานนะครับครูไม่ได้ฟันธงว่าเป็นของสุนทรภู่อาจจะเป็นของนายผู้หรือของกวีท่านอื่นก็ได้นะครับคุณครูคณิตาครับค่ะสุภาษิตสอนหญิงนะคะเป็นสุภาษิตวรรณคดีประเภทคำสอนเพื่อต้องการให้เป็นเครื่องเตือนสติสอนใจสตรีทุกวัยครอบคลุมทุกเรื่องทั้งกายวาจาใจค่ะครูคณิตาครับผมมีคำถามเด็กๆก็เช่นเดียวกันผมเป็นผู้ชายครูเป็นผู้ชายนักเรียนแล้วครูสามารถที่จะศึกษาได้ไหมแล้วจะศึกษาไปทำไมครูคณิตายิ่งเป็นผู้ชายนะคะนักเรียนอย่าเพิ่งคิดนะคะว่าเรื่องสุภาษิตสอนหญิงจะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นที่จะต้องเรียนรู้ผู้ชายก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ค่ะเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องทั้งชายและหญิงฉะนั้นผู้ชายก็ควรที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมที่เหมาะและไม่เหมาะสมในการประพฤติกับผู้หญิงนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนคงเข้าใจแล้วนะว่าคนอย่างเราก็ต้องเรียนเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจนะเด็กผู้ชายเดี๋ยวคิดว่าเป็นของผู้หญิงฉันไม่ต้องเรียนไม่ใช่นะครับคำสอนต่างๆที่ปรากฏอยู่ในเรื่องสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยนะมันยังทันสมัยอยู่นะยังทันสมัยก็คือแต่งเมื่อ 200-300 ปีที่แล้วแต่ในปัจจุบันนี่มันยังสามารถนำมาใช้ได้มันยังเป็นพฤติกรรมที่ผู้หญิงควรกระทำจึงจะต้องเรียนยังสอดคล้องกับค่านิยมอยู่แล้วก็ยังเข้ากับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันดีเสมอมาจึงต้องเรียนพูดง่ายๆว่ามันเป็นอากาลิโกอากาลิโกก็คือมันไม่จำกัดการเวลามันเหนือการเวลามันสามารถที่จะใช้ได้ยาวไปเลยแปลว่าไม่กาลิโกแปลว่าการเวลาอันนี้เป็นคำบาลีนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนได้รับรู้ไว้นะคำเหล่านี้อ่านว่าอย่างไรไปดูกันเลยครูคณิตาและเด็กๆครับคุณครูคณิตาอ่านพร้อมๆกับเด็กๆหน่อยเด็กๆคะออกเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะคำแรกอ่านว่าอีนางขังขอบค่ะอะไรนะครับอีนางขังขอบแปลว่าอะไรคะขังขอบเป็นคำที่ทำให้เกิดเครื่องหมาย question mark ในหัวอีกแล้วครับก็คือข้อสงสัยใช่ไหมคะใช่ครับมันเกิดความสงสัยแล้วเด็กๆสงสัยเหมือนครูไหมครับอีนางขังขอบเนี่ยมันแปลว่าอะไรแปลว่ายังค่ะไม่รู้เหรอครับใช่ค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรเด็กๆคำนี้อ่านว่าประจ๋อประแจหรือเปล่าคะประจ๋อประแจเด็กๆคะลองอ่านทวนอีกครั้งสิคะอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่านว่าประจ๋อประแจนี่อีกเด็กๆคะอ่านพร้อมๆกับครูค่ะคำที่3ก็คือลำไพ่ค่ะลำไพ่ไพ่ยังไงครับเป็นการพนันหรือเปล่าเนี่ยไพ่เนี่ยไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณครูคณิตาก็ไม่ทราบนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะนี่แหละมันเป็นจุดประสงค์ที่จะต้องรู้ความหมายถ้าเราไม่รู้ความหมายเนี่ยเจอคำว่าอีนางขังขอบนักเรียนก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าหมายความอะไรก็ไม่เข้าใจนะครับคำเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไรนักเรียนเข้าใจหรือไม่ตามที่ครูนั้นได้บอกไปนั่นเองนะบางคนอาจจะรู้ความหมายก็ได้แต่คนที่ไม่รู้ล่ะจะไป
แปลได้อย่างไรแล้วจะเข้าใจในบทร้อยกลองนั้นได้อย่างไรสำคัญไหมครับครูคณิตาเด็กๆครับสำคัญนะครับครูก็หามาให้อีนางขังขอบหมายความว่าอย่างไรครูคณิตาค่ะอีนางขังขอบนะคะก็คืออะไรคะนักเรียนการเอาใจใส่เอาใจช่วยดูแลเหลียวแลนั่นเองค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดครูคณิตาสอนนักเรียนอยู่คุณครูคณิตาเป็นผู้ที่มีความอีนางขังขอบกับนักเรียนก็หมายถึงว่ามีความเอาใจใส่อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะผมอยากมีคนมาอีนางขังขอบบ้างจังเลยต่อไปครับคำว่าประจอประแจหมายความว่าอย่างไรนะครับอาการที่พูดเอาอกเอาใจหรือประจบประแจงนักเรียนคิดว่าความหมายเป็นเชิงลบหรือเชิงบวกพูดจาประจอประแจเนี่ยนะครับมันเป็นเชิงลบไม่ค่อยดีนะคือพูดประจบประแจงอะไรแบบนี้มันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำอยู่แล้วนะครับต่อไปลำไพ่คำนี้น่าสนใจครับลำไพ่แปลว่าอะไรครูคณิตาลำไพ่นะคะก็คือเงินหรือผลประโยชน์ที่หาได้เป็นพิเศษค่ะอย่างเช่นครูมีอาชีพเป็นครูพอถึงเวลาตอนเย็นครูขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยแล้วครูมีรายได้เพิ่มเนี่ยอันนี้ถือเป็นลำไพ่ไหมเป็นลำไพ่ครูคณิตามีความสามารถในการทำกับข้าวกลางวันสอนนักเรียนกลับไปทำกับข้าวส่งขายก็ถือว่าเป็นลำไพ่เช่นเดียวกันเป็นรายได้พิเศษเพิ่มเติมนั่นเองสามารถใช้ได้นะปัจจุบันยังพูดกันอยู่นะลำไพ่เนี่ยนะครับมาร่วมกันคิดพิจารณาการที่เรารู้ความหมายของคำศัพท์เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรตอบคำถามครับนักเรียนได้ตอบนะครูคณิตาเด็กๆบอกว่ามีประโยชน์อย่างไรอย่างแรกเลยนะคะนักเรียนสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากคำศัพท์ต่างๆเนี่ยจะช่วยให้นักเรียนนะคะก็คือเข้าใจเรื่องที่อ่านได้ง่ายค่ะหลังจากนั้นนะคะมีอะไรอีกคะหลังจากนั้นใช่ไหมครับค่ะหลังจากนั้นก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้นะคะในด้านคำศัพท์อ่านเรื่องต่างๆได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือการที่เรารู้ความหมายของคำใช่ไหมครับต่อไปให้นักเรียนช่วยกันเสนอวิธีการหาความหมายของคำศัพท์ที่อยู่ในบทเรียนว่าเราสามารถค้นหาความหมายของคำได้จากที่ใดบ้างเด็กๆตอบสิครับค้นได้จากที่ใดบ้างที่ใดเอ่ยอย่างแรกนะคะนักเรียนที่นักเรียนจะต้องค้นหาก็คือในพจนานุกรมค่ะแล้วก็คาดเดาความหมายของคำนะคะจากบริบทข้างเคียงค่ะซึ่งบางคำเนี่ยมันไม่มีความหมายในพจนานุกรมเราก็จะต้องดูบริบทว่ามันน่าจะหมายความว่าอย่างไรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันนักเรียนครูจะให้นักเรียนนะครับค้นหาคำศัพท์จากเรื่องอย่าชิงสุกก่อนหามไม่งามดีโดยนำคำศัพท์พร้อมความหมายเนี่ยนะครับขึ้นมาเขียนบนกระดานในห้องเรียนให้ได้มากที่สุดเลยแล้วจากนั้นก็ให้เขียนคำและความหมายคำศัพท์ลงในสมุดของตนเองให้เป็นพจนานุกรมคำศัพท์ประจำเรื่องโดยการยังไงครับนักเรียนให้หาคำศัพท์ก่อนแล้วขึ้นไปเขียนบนกระดานอาจจะทำเป็นตารางก็ได้ขึ้นไปเขียนบนกระดานดำให้ได้มากที่สุดแล้วแปลความหมายด้วยเมื่อนักเรียนช่วยกันหาครูคณิตาคิดว่าจะได้คำศัพท์เยอะไหมครับเยอะได้เยอะพอนักเรียนช่วยกันหาสมมุติคนละ2คำนักเรียนมี30คนเนี่ยอาจจะได้คำศัพท์ถึง60คำแต่ถ้านักเรียนมีน้อยนะคะก็นักเรียนสามารถหาคำศัพท์เพิ่มเติมได้นะคะจากคนละ2คำเป็นคนละ5คำหรือว่าตามที่นักเรียนอยากที่จะเรียนรู้ค่ะแล้วสมมุติคุณครูคณิตาเจอก่อนครูปรเมศขึ้นไปเขียนก่อนแล้วครูปรเมศกำลังจะหาคำนั้นอยู่พอดีได้ไหมครับเอาไปซ้ำได้ไหมถ้าให้ดีนะคะก็จะต้องเปลี่ยนคำนะคะเพื่อที่จะได้เรียนรู้คำศัพท์ที่หลากหลายค่ะเพราะฉะนั้นครูคิดว่าชั่วโมงนี้นักเรียนน่าจะได้องค์ความรู้ในคลังคำศัพท์ของนักเรียนเป็นอย่างมากนะครับส่วนคุณครูทำอะไรครูคณิตาค่ะในส่วนของคุณครูปลายทางนะคะก็ดูแลการทำกิจกรรมของนักเรียนค่ะให้คำแนะนำในส่วนที่นักเรียนเกิดความข้องใจค่ะหรือคอยให้ความช่วยเหลือนักเรียนหากนักเรียนเกิดปัญหาต่างๆค่ะครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้นะครับค้นหาความหมายของคำศัพท์ในเรื่องอย่าชิงสุกก่อนหาไม่งามดีนะครับไม่ต้องหาเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นไม่ได้มากเลยให้เวลาทำกี่นาทีดีคุณครูคณิตากี่นาทีดีคะสัก10 นาทีดีไหมคะได้ครับ10 นาทีเพราะฉะนั้นตั้งใจทำงานแล้วทำกิจกรรมอย่างมีความสุขครับลงมือ
นักเรียนครับครูเชื่อว่าหนูๆนั้นน่าจะค้นหาคำศัพท์ได้อย่างเป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วทุกคนก็จะมีองค์ความรู้เป็นคลังคำศัพท์ของตนเองประดับสติปัญญาสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเนี่ยครูเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นครูก็ได้ค้นหาคำศัพท์เช่นเดียวกันในระหว่าง10 นาทีที่นักเรียนทำเนี่ยเดี๋ยวครูจะนำเสนอให้นักเรียนได้ดูแล้วก็ถ้าเกิดนักเรียนไม่มีคำเหล่านี้ก็ให้เป็นอย่างไรครับครูคณิตาให้จดเพิ่มเติมลงไปในสมุดค่ะนะครับแต่ถ้ามีแล้วก็อาจจะเขียนคำอธิบายเพิ่มเติมไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าครูนั้นค้นหาคำอะไรมานำเสนอนักเรียนบ้างครับไปเลยคำนี้คำว่าอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรครูคณิตาอ่านว่าสาวแซ่ค่ะสาวแซ่เป็นสาวแซ่แร่รวยสวยสะอาดนะมาจากบทกลอนตรงนี้นะครับหมายความว่าอย่างไรอะเด็กๆครับเอาตอบคำความหมายก่อนเชื่อว่าหลายคนต้องหาเจอแปลว่าอะไรครูคณิตาแปลว่าหญิงสาวค่ะนะครับกล่าวถึงผู้หญิงเนี่ยใช้คำว่าสาวแซ่ก็ได้เป็นคำโบราณนี่ใช้ซอโซ่ด้วยนะบางครั้งนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ใช้สอเสือสอแอแสไม่โทแซ่ถ้าใช้ซอโซ่จะต้องเป็นไม้อะไรนักเรียนไม้เอกนะเพราะซอโซ่เป็นอักษรต่ำนะครับไปกันต่อดูคำต่อไปนะว่าตรงกันหรือไม่อินทรีย์อินทรีย์ตัวนี้เนี่ยในบริบทตรงนี้เนี่ยน่าจะหมายความว่าหมายถึงอะไรคะหมายถึงร่างกายนั่นเองค่ะร่างกายนะครับอย่างเช่นอย่างเราสองคนนี้ก็มีอินทรีย์นะร่างกายของเราเนี่ยนะครับไปกันต่อเลยคำว่าอ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรคะนักเรียนลองอ่านดูสิคะอ่านว่าชวีค่ะชวีเป็นคำโบราณนะชวีนี่แปลว่าอะไรครูคณิตาแปลว่าอะไรเอ่ยต้องถามเด็กๆก่อนดีไหมเด็กๆตอบครับครูเชื่อว่าหลายคนต้องเจอแปลว่าเยี่ยมครับนักเรียนแปลว่าผิวกายดูชวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกินแสดงว่าผิวกายนี่ต้องเป็นที่คนเห็นก่อนเลยใช่ไหมผิวหน้านี่ก็เรียกว่าชวีใช่ไหมก็ถือว่าเป็นผิวหน้าผิวกายเหมือนกันนะครับเพิ่มเติมไปนะครับคำต่อไปคำว่าพงษาค่ะพงษานักเรียนหมายความว่าอย่างไรลูกพงษาเนี่ยหมายความว่ายังไม่ยอมตอบหมายความว่าอย่างไรตอบครับหมายความว่าผู้มีชาติสกุลเชื้อสายหรือว่าสกุลค่ะทำไมคำว่าพงษาเนี่ยเขาถึงหมายถึงสิ่งแบบนี้ล่ะคะความหมายของเขาแปลว่าสกุลคุณครูคณิตาเคยได้ยินคำว่าวงศาคณาญาติไหมหรือพงศาคณาญาติเคยได้ยินค่ะก็หมายถึงสกุลของเรานั่นเองไม่รู้ว่าวงศาคณาญาติของครูคณิตาเนี่ยอยู่ที่ไหนใช่ไหมก็หมายถึงว่าผมถามว่าต้นสกุลหรือว่าบรรพบุรุษของครูคณิตาเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรที่ไหนประมาณนั้นนะครับทำไมครูถึงพูดคำว่าวงศาล่ะทำไมครูไม่พูดพงศาพอพานกับวอแหวนถ้าในภาษาบาลีนะนักเรียนจะเจอตอนโตพอพานกับวอแหวนมันคืออะไรคะมันคือตัวเดียวกันนะเราจะแผงกันไปกันมาได้อย่างเช่นคำว่าพระพอรออะพระเนี่ยพระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะครับถ้าแผงก็คือใช้วอแหวนรอเรือเป็นวระเช่นเดียวกันหมายความว่าอย่างเดียวกันเลยนะครับอันนี้คือเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนะครับคำต่อไปเสนอคำว่าคำต่อมานะคะเสนอคำว่าปรารมค่ะปรารมออกเสียงให้ชัดนะคะออกเสียงอีกครั้งค่ะปรารมค่ะปรารมต้องมีรอเรือต้องกระดกลิ้นนะครับหมายความว่าอย่างไรเด็กๆตอบก่อนหมายความว่าวิตกรำพึงหรือว่าครุ่นคิดนั่นเองค่ะอย่างเช่นที่คุณครูคณิตาเคยบอกกับผมว่าวันนี้ฉันปรารภเรื่องสุภาษิตสอนหญิงทั้งวันเลย
หมายถึงว่าคุณคิดใช่ไหมว่าจะสอนนักเรียนอย่างไรประมาณนั้นหรือเปล่าครับใช่ค่ะก็จะมีความคุ้นคิดนะคะมีความวิตกกังวลเล็กน้อยนะคะที่จะให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจเนื้อหาได้อย่างถ่องแท้และชัดเจนและนำพฤติกรรมเหล่านั้นไปปฏิบัติค่ะนั่นสิครับเลยเลือกคำนี้มาใช้พูดกับครูครูก็ไม่รู้ความหมายจึงต้องเปิดหานะครับต่อไปคำว่าไพร่พอลอไอไพรเอกไพร่ไพร่ตัวนี้แปลว่าแทนที่จะเป็นอย่างนี้กลับเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นแทนที่จะกินข้าวเนี่ยไพร่ไปกินก๋วยเตี๋ยวมันเนี่ยคือมันเปลี่ยนไปกลับกันนั่นเองนะครับคำว่าไพร่เด็กๆเข้าใจความหมายไหมอาจจะนำไปแต่งประโยคก็ได้นะให้มันเข้าใจถ่องแท้ยิ่งขึ้นเพิ่มเติมไปนะครับคำนี้เป็นคำโบราณหรือเปล่าคะเป็นคำโบราณเช่นเดียวกันนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอคำเหล่านี้แล้วนะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้คำเหล่านี้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะนักเรียนอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตานะคะแต่ก็สามารถที่จะจดลงไปเพิ่มเติมได้เพื่อที่จะนำไปเป็นคำศัพท์คลังความรู้ของนักเรียนค่ะและอีกอย่างหนึ่งมันพบเจอในบทกลอนถ้านักเรียนไม่เข้าใจความหมายนักเรียนก็จะตีความในบทนั้นๆไม่ได้นั่นจึงต้องรู้นะครับต่อไปอกไพร่แล้วก็พล่านพล่านพอลออานอพลานเอกพล่านพล่านหมายความว่าอย่างไรหลายคนต้องเจอนะครับบอกครูมาพล่านแปลว่าอาการเป็นไปในลักษณะป่วนวุ่นสับสนลนลานซ่านเป็นยังไงครูคะนี่เคยได้ยินคำว่าดิ้นพล่านเลยเป็นยังไงคะคุณครูปรเมศก็ลักษณะดิ้นกระเสือกกระสนวุ่นวายแถบไปสารพัดเลยเหมือนเคยไปตลาดนัดนะไปนัดบ้านครูเรียกไปนัดนะคุณครูคณิตาเคยเห็นแม่ค้าที่เขาเอาปลาเนี่ยปลาที่ยังเป็นอยู่นะมาขายไหมค่ะอยู่ในกะละมังเนี่ยเขาว่ามันดิ้นพล่านไปหมดเลยก็คือมันลนลานสับสนวุ่นวายเนี่ยประมาณนั้นนะครับหรือนักเรียนโดนเพื่อนทำร้ายแล้วดิ้นพล่านเนี่ยก็ใช้ความหมายประมาณนี้นะใช่ไหมนะครับคำว่าพล่านต่อไปพูดผลอเป็นคำที่ไม่เคยพบเคยเห็นในชีวิตเลยนะไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมคะคำเหล่านี้นะนักเรียนเชื่อว่านักเรียนต้องพบบ้างหมายความว่าอย่างไรลูกคำว่าพูดผลอ1 2 3ตอบครับหมายความว่าพูดประจบประแจงนั่นเองค่ะก็คล้ายๆกับประจบประแจใช่ไหมคะคุณครูปรเมศใช่ครับครูคณิตาความหมายไปในทางที่ดีไม่คิดว่าดีหรือไม่ดีคะเป็นความหมายในทางที่ไม่ดีนะคะมาจากบทกลอนว่าอย่าเที่ยวพ่านพูดผลอประจอประแจก็คือสอนผู้หญิงนะว่าอย่าเที่ยวไปทำอะไรวุ่นวายทำให้ไปพูดจาประจบประแจงเพ้อเจ้อเนี่ยไม่ดีเป็นการสอนนะครับต่อไปคำว่าพิไรค่ะพิไรพิไรแปลว่าอะไรเอ่ยครูเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยหาคำศัพท์เหล่านี้เจอนะคะพิไรแปลว่าอะไรคะแปลว่ารำพันรำว่ารำร้องนั่นเองค่ะมันให้กระจ่างหน่อยครับยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครูคณิตาอย่างเช่นคำว่าอะไรดีนะเด็กๆคะช่วยคุณครูยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะคำว่าพี่ไรเนี่ยก็เป็นลักษณะของการรำพันร่ำว่าร่ำร้องหรือเปล่าคะคุณครูปรเมศใช่ครับหมายถึงว่าอยากจะได้อยากจะว่าเนี่ยก็ใช้คำว่าพี่ไรนะเป็นคำโบราณอีกแล้วนะครับพบเจอในบทกลอนเนี่ยถ้าไม่รู้ความหมายก็จะแปลไม่ได้นั่นเองเพิ่มเติมไปนะครับยังไม่ได้ต่อไปคำว่าลูอันนี้นักเรียนต้องเคยได้ยินจะอยู่คู่กับคำว่าลบเป็นลบลู่คล้องจองกันเกินเลยก็เป็นคำว่าลบลู่ดูหมิ่นคำว่าลู่น่าจะมีความหมายว่าอย่างไรนักเรียนตอบเก่งมากครับหมายความว่า
หมายความว่าลบคุณดูถูกไม่นับถือค่ะอย่างเช่นเธอลบหลู่เขาก็จะเป็นการอาจจะเป็นการดูถูกใช่ไหมคะซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะใช่ไหมคะคุณครูปรเมศ ใช่ครับอย่างเช่นคำว่านักเรียนลูครูบาเกิดเจอในบทกลอนก็หมายถึงนักเรียนที่เป็นยังไงไม่นับถือครูบาอาจารย์ลบคุณครูบาอาจารย์ก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำนะเป็นบาปแก่ตัวด้วยไม่ดีนะครับต่อไปค่ะต่อมาค่ะคำสุดท้ายก็คือคำว่าระอิดระอาค่ะออกเสียงชัดๆตามครูคณิตาอีกครั้งครับอ่านว่าระอิดระอาค่ะนะครับหมายความว่าอย่างไรนักเรียนตอบครับ1 2 3เฉลยหมายความว่าเบื่อหน่ายหรือหมดกำลังใจเพราะถูกรบกวนทำให้เกิดความรำคาญค่ะหรือมีเหตุติดขัดบ่อยนั่นเองค่ะระอิดระอาอันนี้ยังใช้อยู่ในชีวิตประจำวันใช่ค่ะก็เรายังเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะคำเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเรียนภาษาไทยระอิดระอาได้ไหมไม่ได้นะเรียนภาษาไทยต้องมีความสุขเราจะไม่ระอิดระอาต่อกันและกันใช่ไหมครับนักเรียนเพราะฉะนั้นให้นักเรียนบันทึกไปครูเชื่อว่าระหว่างที่ครูทั้งสองคนได้นำเสนอได้อธิบายนักเรียนฟังเนี่ยนักเรียนน่าจะบันทึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสรุปบทเรียนภาคเพียรความรู้กันดีกว่านะครับนักเรียนครูก็มีคำถามมานะครับคุณครูคณิตาครับการศึกษาความหมายของคำประโยคและข้อความในบทเรียนก่อนการอ่านเนื้อเรื่องมีประโยชน์อย่างไรคะนักเรียนคะลองคิดดูสิคะว่าการศึกษาความหมายหรือคำต่างๆก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยเรียนเป็นอย่างไรนั่นแหละครับมันคือประโยชน์ของการศึกษานั่นเองนักเรียนครับให้ช่วยกันตอบช่วยกันเสนอนะมันเป็นความคิดเห็นของนักเรียนไม่มีผิดนะจะเสนออย่างไรก็ได้ขอให้มันอยู่ในขอบข่ายขอบเขตก็พอนะครับครูจะรอฟังนักเรียนนะเดี๋ยวให้คุณครูคณิตาสรุปเอาละครับครูคณิตาครับนักเรียนเนี่ยได้เสนอเรื่องการศึกษาความหมายของคำเรื่องประโยชน์ของการศึกษาความหมายของคำเนี่ยมาเป็นจำนวนมากเลยเดี๋ยวคุณครูคณิตาจะสรุปเป็นประเด็นครับมีประโยชน์อย่างไรบ้างมีประโยชน์อย่างไรบ้างนั่นก็คือ1ค่ะก็คือจะทำให้สามารถอ่านเนื้อเรื่องได้เข้าใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ2ได้รู้ความหมายของคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นนะคะและ3สามารถนำไปใช้ในการอ่านเนื้อเรื่องอื่นๆได้ค่ะซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะนำคำศัพท์เหล่านี้ไปใช้กับบทเรียนอื่นๆในวรรณคดีลำนำก็ได้นะคะหากนักเรียนเจอคำเหล่านี้เนี่ยเราก็จะรู้คำศัพท์เลยสามารถที่จะอ่านแล้วเข้าใจเนื้อเรื่องได้เลยไม่ต้องเสียเวลาที่จะเปิดพจนานุกรมหาความหมายอีกใช่ไหมคะคุณครูปรเมศใช่ครับคุณครูคณิตาครับและอย่างหนึ่งเนี่ยการที่เรารู้ความหมายของคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนคลังปัญญาเปรียบเสมือนอาวุธของเรานะเราจะไปเจอคำอะไรก็ตามแต่ถ้าเรารู้ความหมายเราก็สามารถเข้าใจและยังสามารถอธิบายถ่ายทอดให้กับผู้อื่นฟังได้อีกอันนี้คือประโยชน์ของการศึกษาความหมายของคำศัพท์นะได้รู้ความหมายของคำศัพท์เพิ่มขึ้นนะเป็นคลังปัญญาของเราแล้วนี่เรื่องการนำไปใช้ในการอ่านเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากคุณครูคณิตารู้ศัพท์เท่ากับอ่านเรื่องเข้าใจอ่านเรื่องเข้าใจเท่ากับถ่ายทอดได้นักเรียนครับอันนี้มันเป็นกลวิธีในการเรียนภาษาไทยเรียนวรรณคดีเรียนในเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะแปลไทยให้เป็นไทยทิ้งได้แล้วเราเข้าใจเนี่ยมันคือสุดยอดครับเยี่ยมถ้านักเรียนสามารถที่จะรู้คำศัพท์ยิ่งจำได้ด้วยนี่ยิ่งยอดเลยครับใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นคลังความรู้ส่วนตัวนะคะนักเรียนคะหากในสมุดของนักเรียนนะคะยังจดไม่เรียบร้อยสามารถที่จะ
จดและทำสมุดของเราให้น่าอ่านได้ค่ะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้กลับมาทบทวนและจำคำศัพท์เหล่านั้นให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ครูเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เข้าสู่เนื้อหาครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยจะต้องกลับไปใช้ประโยชน์จากคำศัพท์เหล่านี้แน่นอนในการอ่านเรื่องนักเรียนครับไปอ่านมาล่วงหน้าก่อนสุภาษิตสอนหญิงที่นักเรียนจะได้เรียนเนี่ยมีไม่กี่บทหรอกครับแต่จริงๆแล้วสุภาษิตฉบับเต็มเนี่ยสุภาษิตสอนหญิงฉบับเต็มเนี่ยเล่มหนาประมาณนี้เลยนะนักเรียนคำสอนเป็นจำนวนมากที่นักเรียนสามารถนำมาปรับใช้ได้ใครสนใจใครรู้ก็สามารถที่จะไปเสิร์ชหรือไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้แล้วนักเรียนก็จะเป็นผู้ที่รู้เป็นผู้ที่เยี่ยมแต่ถ้าใครไม่ค้นหาเพิ่มเติมอ่านจากหนังสือวรรณคดีลำนำอ่านมาให้จบบางครั้งครูอาจจะแค่ชี้แนวทางนักเรียนก็เข้าใจแล้วเพราะว่านักเรียนอ่านมาก่อนอย่างที่ครูจะพูดทุกครั้งเลยเรียนวรรณคดีให้สนุกและเข้าใจมันจะต้องทำกันบ้านคืออ่านมาก่อนอ่านล่วงหน้าแล้วพอเข้าห้องมาเรียนด้วยกันเนี่ยมันจะเรียนได้อย่างเข้าใจพลิ้วเลยครับสติปัญญาของนักเรียนมันจะกระจ่างแจ้งนะครับต่อไปคุณครูคณิตาจะสอนเรื่องอะไรครับบทเรียนครั้งต่อไปเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอ่านจับใจความค่ะสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะมีอะไรบ้างคะคุณครูปรเมศสิ่งที่หนูจะต้องเตรียมมานะครับหนึ่งก็คือใบความรู้ครับเรื่องหลักการอ่านจับใจความสองต้องเตรียมใบงานเรื่องสุภาษิตสอนหญิงสอนใจแสดงว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราอ่านจับใจความกันแล้วเราจะได้ทำใบงานกันนะครับยังไม่บอกวิธีการว่าทำอย่างไรซึ่งสามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้ที่สามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้ที่นี่เลยค่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็จะต้องเน้นย้ำนักเรียนนะให้นักเรียนกลับไปอ่านอย่างไรเสียก็ตามกลับไปอ่านให้มันให้รู้มาก่อนให้รู้จากบ้านมาก่อนแล้วเดี๋ยวพอมาเรียนในห้องมันจะยิ่งเข้าใจนะครับสุภาษิตสอนหญิงน่าสนใจมากครับวันนี้ครูคณิตาครูปรเมศขอลานักเรียนไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ